นมัตถุรัตนตรัยสะขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์อันเป็นที่เคารพสักการะบูชาของมนุษย์และเทพบุตรเทพยดาทั้งหลายขอน้อมกราบคารวะบูชาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ทุกคนที่เคยสอนเคยสั่งทางด้านปริยัติและปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยความเคารพรักอย่างสูงยิ่งเจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในการสดับรับฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอาตมาพระครูสุพัฒนาเขมคุณหรือตุลุงเกษมเขมจิโตแห่งวัดป่าสหธรรมิการามตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่พระธรรมทูตสายต่างประเทศประจำอยู่ที่วัดไฮเดนมาร์กพรหมวิหารกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กและวันนี้ก็เข้าเป็นวันที่3แล้วของการเดินทางมาเยี่ยมเยือนวัดพุทธวิหารกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ได้มาเยี่ยมเยือนครูบาอาจารย์และให้กำลังใจแก่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านได้มาปฏิบัติหน้าที่พระธรรมทูตสายต่างประเทศอยู่ที่นี่ที่ประเทศฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นอันเดียวกันประเทศฮอลแลนด์นี่ก็กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรนะเป็นเมืองฝรั่งนะฝรั่งชาวดัตช์ก็ไม่ไกลจากเบลเยียมหรือเยอรมันเท่าไหร่เคยมาเมื่อก่อนก็มาทางรถก็ยังมาถึงแต่คราวนี้มาเครื่องบินนะก็ชั่วโมงกว่าจากประเทศเดนมาร์กมาถึงที่นี่มารู้มาเห็นแล้วก็เล่าถึงประวัติศาสตร์ของการสร้างวัดสร้างวามาก็เหมือนกับวัดไทยในต่างแดนทั่วๆไปกว่าจะได้เป็นที่หลักแหล่งอยู่อาศัยก็โยกไปย้ายมาอยู่หลายที่เหมือนกันอยู่ในเมืองบ้างนอกเมืองบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างอยู่ที่ต่ำบ้างอยู่ที่สูงบ้างจนกระทั่งว่ามีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาจากประชาชนกว่าท่านจะมาสร้างศรัทธาได้ก็ใช้เวลาพอสมควรหลายปีแล้วก็รวบรวมเงินปัจจัยมาซื้อวัดวาอารามเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นที่สำคัญที่ศูนย์รวมใจของคนไทยในต่างประเทศอย่างเช่นว่า ที่ฮอลแลนด์นี้ก็ประชากรของประเทศก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็มากกว่าเดนมาร์กหลายเท่าเหมือนกันเดนมาร์กมีประมาณ6 ล้านที่เนเธอร์แลนด์นี่มีประมาณ16 ล้านคนคือประชากรของประเทศนี้ก็ยังน้อยกว่าเมืองไทยนักเพราะเมืองไทยเรามีเกือบ70 ล้านคนแต่คนไทยในต่างแดนที่คงจะเป็นหมื่นคนนั่นแหละนะเป็นหลายพันหรือหมื่นคนถ้าอย่างประเทศใหญ่อย่างเยอรมันก็มากกว่าหมื่นนี่ก็คือคนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศมาทำอะไรกัน
มันสุขหรือว่ามันสนุกหรือว่ามันทุกข์อย่างไรอันนี้ก็คนไทยในต่างแดนนี่จะรู้ดีนะบางก็มาตั้งแต่นานๆแล้ว40-50 ปีก่อนบางก็เพิ่งมาใหม่เมื่อก่อนเข้ามาก็ไม่ยากเดี๋ยวนี้เข้ามาลำบากยากต้องทำวีซ่ากว่าจะเดินเรื่องหลายขั้นหลายตอนมาได้มาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้นะคนที่จะอยู่ได้จริงๆเขาอ่านเขียนภาษาเขาให้ได้และอยู่นานๆด้วยและสอบให้ผ่านด้วยจึงจะได้พาสปอร์ตเป็นของตนอยู่ที่ต่างประเทศคนไทยก็ได้ทำอย่างนี้มาหลายคนนะเป็นหลักเป็นฐานอยู่ที่นี่ก็มีนี่ก็แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ดีกินดีจะมีบ้านหลังใหญ่มีเงินทองมากมายแต่ถ้าไม่มีศูนย์รวมใจนะศูนย์รวมใจก็คือวัดวาอารามเนี่ยถ้าไม่มีศูนย์รวมใจจิตใจคนเราก็ไม่มีที่พึ่งไม่มีที่เกาะจะพึ่งจะเกาะได้ก็ต่อเมื่อเรามีวัดวาอารามมาอาศัยอย่างเมื่อวานนี้เห็นโยมมาเยอะนะที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมมาเยอะมาถวายเพลอาหารไทยทั้งนั้นนะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศว่าไปอยู่เมืองนอกแล้วก็กลัวจะกินอาหารไทยไม่เป็นมันตรงกันข้ามเลยผิดคาดเลยแหละมาอยู่เมืองนอกก็กินแต่อาหารไทยเพราะคนไทยดูแลวัดวาอารามต้องทำอาหารไทยมาถวายแก่พระสงฆ์บางก็ทำกันอย่างปราณีตอย่างอร่อยเอามาบริโภคกันมาโชว์กันให้รู้ว่านี่คืออาหารอีสานนี่อาหารภาคกลางก็มาโชว์กันแต่ละภาคแล้วก็มาชิมลิ้มรสกันนะคนภาคเหนือก็ได้กินอีสานคนอีสานก็ได้กินเหนือได้กินอาหารใต้อาหารกลางได้กินหมดครบทุกอย่างอยู่ในวัดนะในต่างแดนเนี่ยอย่างถ้าเราอยู่เชียงใหม่ก็ได้ฉันได้อาหารเชียงใหม่อย่างนี้ถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ยนะขออภัยถ้าอยู่เมืองนอกก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมของคนทั่วไปที่เป็นคนไทยที่มาอยู่ต่างแดนจะมาจากภาคใต้ภาคกลางก็ถือว่าได้มาอยู่ที่เดียวกันวัดก็เป็นศูนย์รวมที่เดียวกันฉะนั้นทุกคนมาที่นี่เหมือนกับว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะคนไทยรักกันช่วยเหลือกันและโดยเฉพาะก็พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านเสียสละไม่ใช่ว่ามาง่ายๆนะกว่าจะได้พาสปอร์ตราชการมากว่าจะได้การอยู่ต้องยื่นเรื่องหลายขั้นหลายตอนและก็ต้องมาต่อสู้กับอากาศที่มันหนาวเหน็บอีกต่างหากอย่างวันนี้เช็คดูที่นี่ประมาณ9 องศาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันเดนมาร์กอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ไม่แน่แต่อากาศต่ำกว่า10 องศาเปลี่ยนแปลงได้ไวเมื่อเดือนก่อนนี่อากาศสูงมากในนี้อากาศกลับปรับปรุงมาเย็นมากต้องใช้ฮีเตอร์บรรเทาความหนาวต้องเป็นพระสงฆ์เมืองนอกต้องใส่เสื้ออุ่นๆด้วยภายในเมื่อวานนี้ไปข้างนอกมาต้องใส่เสื้อข้างในแล้วห่มผ้าจีวรคลุมแต่ไม่ให้เห็นเสื้อเนี่ยพ่อป้องกันความหนาวงั้นจะได้จะไม่สบายถ้าเจอหนาวจะจัดอันนี้ก็รู้สึกว่าอิ่มใจนะที่พูดเมื่อวานว่าได้มาที่นี่แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจญาติโยมก็มากระสามัคคีกันดีบางทีก็นิมนต์ครูบาอาจารย์จากเมืองไทยมาเทศมาแสดงธรรมที่นี่อย่างท่านว.วชิรเมธีเนี่ยท่านก็มาหลายครั้งแล้วมาแสดงธรรมที่นี่
หลวงปู่ทองวัดพระธาตุสีทองท่านก็มาเป็นองค์เริ่มแรกวางศิลาฤกษ์ที่นี่ด้วยนะอันนี้ก็เป็นที่น่าภูมิใจว่าเรามาก็เหมือนกับมาหาพี่หาน้องกันอย่างพระธรรมทูตที่นี่ท่านอายุพรรษาอ่อนกว่าหลวงลุงนะก็ถือว่าเหมือนกับเป็นน้องๆหลานๆหลวงลุงเนี่ยแต่ก็ดีใจที่พระท่านทำงานจริงเป็นระบบระเบียบนะการเงินการดูแลญาติโยมก็เข้ามาช่วยเป็นหูเป็นตาไม่มีคำเดือดร้อนวุ่นวายอะไรนะได้ช่วยเหลือกันอันนี้ก็วันนี้ก็ได้สนทนาธรรมกันเป็นหลายๆชั่วโมงนะกับท่านเจ้าอาวาสถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมท่านเป็นผู้ที่ตั้งอกตั้งใจเผยแผ่จริงๆนะแล้วก็รักญาติโยมอยากจะให้ธรรมะเขาจะโยมไม่ใช่เฉพาะธรรมะแม้แต่ศิลปะวัฒนธรรมมีทุกอย่างถึงคราวใดคราวหนึ่งก็จะมีการสอนภาษาไทยให้กับนักเรียนเด็กลูกครึ่งหรือว่าฝรั่งที่สนใจในการเรียนภาษาไทยก็จะมาที่วัดก็วัดที่จะมีสอนแล้วก็จะมีคนมีจิตอาสาช่วยเป็นครูสอนภาษาไทยให้คนไทยในต่างแดนเพราะว่าบางคนมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กๆหรือว่าตั้งแต่เกิดที่นี่แต่ไม่รู้ไม่อ่านไม่ได้เขียนไม่ออกก็จะมีโรงเรียนสอนที่วัดนี้แม้กระทั่งวันนาฏศิลป์ต่างๆการฟ้อนรำนะการรำอวยพรรำอะไรที่เป็นทางเมืองไทยทั้งทางอีสานทั้งทางภาคกลางก็เอามาฝึกกันอย่างนี้เพราะว่าคนไทยอยู่ต่างแดนเนี่ยต้องให้เขาได้รู้ว่าขนบธรรมเนียมไทยยังไงก็ถึงบางช่วงแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีแต่บางช่วงก็จะมีการสอนนาฏศิลป์และสอนดนตรีไทยจะเป็นระนาดก็ดีขิมก็ดีซอก็ดีพิณก็ดีก็จะมีการสอนกันในวัดด้วยเหมือนกันเพราะจะมีสัดส่วนจะมีโรงเรียนสอนทางนาฏศิลป์เด็กที่มาวัดแล้วก่อนเนี่ยจะได้ความรู้จะได้บุญและจะได้ประสบการณ์แม้แต่มาฝึกการร้องรำทำเพลงแบบประเพณีไทยเราเด็กที่เมืองนอกเขาก็ทำได้ไม่ว่าที่อเมริกาหรืออังกฤษนะเขาก็มีเหมือนกันมีการสอนศิลปะวัฒนธรรมของไทยแต่เรื่องสอนเรื่องด้านศิลปะวัฒนธรรมนั้นคนพระก็สอนไม่ได้ต้องอาศัยญาติโยมที่เคยเป็นครูอาจารย์มามีศิลปะในการเรียนการสอนมาเผยแผ่ต่ออย่างนี้ก็มีนะนั่นจึงวัดไทยในต่างแดนจึงเป็นศูนย์รวมคนไทยจริงๆไม่ว่าจะภาคไหนอย่างเมื่อวานเนี้ยลุงก็ได้พูดภาษาใต้กับคนใต้ที่อยู่ที่นี่ลุงก็ได้พูดภาษาอีสานกับคนอีสานนี่คือการรักษาประเพณีวัฒนธรรมของไทยไว้แล้วก็ลุงก็พยายามฝึกพูดได้ให้มันได้ทุกภาษานะแต่เสียดายว่าภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่พอได้แต่ไม่เก่งพูดอธิบายกันไม่เป็นแต่มาอยู่ที่นี่เขาต้องใช้ภาษาดัตช์นะภาษาดัตช์คือภาษาของประเทศฮอลแลนด์นะไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาเยอรมันไม่ใช่ภาษาเดนมาร์กเป็นภาษาของเขาโดยเฉพาะเนี่ยแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้ไปชมสถานที่ต่างๆโดยท่านเจ้าอาวาสท่านพระมหาจำเริญเขมวโรซึ่งท่านมีเมตตาสูงนะเป็นเจ้าอาวาสสละเวลาเมื่อเห็นว่าหลวงลุงเดินทางมาไกลก็เป็นไกด์นำชมสิ่งนั้นสิ่งนี้การขึ้นรถรางการขึ้นรถไฟการขึ้นรถเมล์ได้ขึ้นทุกอย่างเมื่อวานนี้ขึ้นรถเมล์จากวัดไปในเมืองขึ้นรถรางแล้วก็ขึ้นรถไฟอย่างเนี้ยไปไม่ใช่ว่าไปชมอย่างเดียวละนะไปศึกษาด้านศิลปะต่างๆอย่างเช่นว่า
นั่งเรือเมื่อวานนี้นั่งเรือรอบเมืองอัมสเตอร์ดัมเป็นเรือไม่ใหญ่พอสมควรนะท่านเห็นอยู่แล้วเนาะที่ส่งไปเมื่อวานนี้เป็นเรือไม่ประมาณสัก3ที่นั่งได้มั้งก็นั่งไปแล้วก็มีคนอธิบายว่าตึกนี้เป็นอันนี้ตึกนี้เป็นอันนี้น้ำนี้ลึกเท่านี้นะตึกนั้นสูงเท่านั้นสำคัญอย่างไรตึกนี่เก่าๆมันเป็นอะไรนั่นใหม่ๆเป็นอะไรก็จะอธิบายไปเป็นอย่างเขาจะมีหูฟังแล้วเรามีที่เสียบข้างๆเราเลือกภาษาได้เพราะเลือกคนไทยก็เลือกภาษาไทยคนจีนเลือกภาษาจีนเนี่ยแล้วก็เลือกฟังได้จะอธิบายเป็นอย่างบอกว่าน้ำแม่น้ำเนี่ยมีปลาที่คนพบอยู่60 กว่าชนิดอย่างนี้เป็นต้นแม่น้ำเขียวงามลึกนะแล้วก็เรือเยอะมากนะเรือสวยๆทั้งนั้นเรือให้คนทัวริสต์นักท่องเที่ยวได้นั่งเรือชมวิวรอบๆเมืองเหมือนกับอาตมาตอนที่ไปกรุงเทพนะไปประชุมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือว่าเกี่ยวกับวิสาขาโลกตอนนั้นเขาก็จะมีการนำเที่ยวล่องเรือขึ้นเรือเจ้าพระยาจากโรงแรมก็ไปชมก็จะมีคนที่บายว่าอันนี้เป็นวัดอรุณอันนี้เป็นวัดพระแก้วอย่างนี้เป็นต้นอธิบายเป็นอย่างแต่เมืองนอกเขานี่ก็ไม่มีอะไรวิจิตรเท่าบ้านเราหรอกนะไม่ต้องไปอิจฉาลุงว่าลงเรือไปแต่บ้านเราเนี่ยสวยกว่าแต่อากาศทั้งนี้มันดีกว่าน้ำสะอาดกว่านะแต่ศิลปะบ้านเราเนี่ยวิจิตรวิสดารมากกว่าแต่ที่นี่ก็พอดูแต่ว่าเป็นของเก่าโบราณมากๆตึกแต่ละหลังแข็งแรงนะเขาจะสร้างตึกเขาจะเขียนพศเอาไว้นะว่าคศของเขานะจะเขียนเอาไว้เราจะเห็นตึกแล้วจะรู้ว่าอันนี้100 กว่าปีอันนี้200 300 ปีมีหมดเลยก็ยังคงสภาพเดิมเพราะเขาทำแข็งแกร่งมากนะก็เลยได้ไปเห็นในเมืองหลายๆที่สถานีรถไฟสถานีรถเมล์ที่รถรางวิ่งเขาว่ารถรางนี่บ้านเราเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ที่เมืองกรุงเทพมีรถรางเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแล้วก็ที่เดนมาร์กเมื่อก่อนก็มีเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วแต่ที่ฮอลแลนด์นี่ยังมีอยู่นะมาแล้วก็เห็นรถรางก็วิ่งตามถนนเหมือนกับรถเมล์รถทัวร์นั่นแหละแต่ว่ามีรางสำหรับไปเราจะไปตามรางเหมือนรถเมล์นะไม่เหมือนกับรถเมโทรอย่างเดนมาร์กเนี่ยรถไฟใต้ดินเนี่ยจะไม่มีคนขับเนี่ยยอมก็งงว่ามีคนขับมันขับด้วยคอมพิวเตอร์ของมันเองถึงที่จอดมันก็จอดถึงที่เปิดมันก็เปิดเนี่ยถึงเวลาปิดมันก็ปิดอย่างเงี้ยมันไม่มีคนขับแล้วจะนั่งหัวนั่งท้ายก็เท่ากันนะอันนี้ก็บ้านเรายังไม่มีระบบนี้แต่ที่นี่รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยรถใต้ดินเนี่ยเขาจะไม่มีคนขับมันทำงานของมันเองตั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไว้มันก็ทำงานของมันเองคนก็อาศัยไปนี่ก็มาเห็นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยสวยงามเอกลักษณ์ของประเทศไทยก็มีกังหันนะมีกังหันจะมีกังหันใหญ่ๆหมุนถ้ามีอะไรเป็นของประเทศนี้ก็จะเป็นพวกกังหันหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือทิวลิปดอกทิวลิปเขาเมื่อวานนี้ไปดูร้านดอกทิวลิปเยอะเหลือเกินแต่มันยังไม่มีดอกแล้วมีแต่หัวขายหัวมันไปเพาะอาตมาคิดว่าจะซื้อไปแต่เคยซื้อไปแล้วแหละแต่ไปปลูกบ้านเรามันไม่เป็นเรื่องนะมันขึ้นมานิดหนึ่งมันก็เหี่ยวไปนิดนึงเขายาวสวยงามอย่างเงี้ยแต่ดินเราหรือว่าอากาศบ้านเราเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยกับดอกไม้เมืองหนาวเขาก็เลยไม่ซื้อไปนะเพราะว่าเอาไปแล้วเคยไปแล้วก็ใครเอาไปเพาะก็ไม่เหมือนกับบ้านเขาเอาไม้นะรองเท้านี่ก็เป็นสวยงามนะเขาจะพิจิตรประดับประดาเป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วยนะรองเท้าไม้เป็นรองเท้าได้เขาทำถ้าเป็นของชำร่วยนี่ก็จะเป็นรองเท้าเล็กๆเนี่ย
รองเท้าเล็กๆแล้วเอาไปฝากเป็นพวงกุญแจนี่คือเป็นถือว่าได้มาประเทศฮอลแลนด์ละถ้าได้เห็นรองเท้าหรือทิวลิปหรือว่ากังหันเนี่ยมาประเทศไอซ์เป็นขออภัยประเทศเนเธอร์แลนด์ละในเมืองเนี่ยนะมีคลองที่เรือแล่นไปแล่นมาเหมือนกับรถถนนหนทางเลยได้มีอยู่ประมาณ250 คลองนะเพราะว่าเมืองประเทศเนี่ยมันเป็นเมืองที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลด้วยมันจะมีที่กั้นกันไม่ให้น้ำเข้ามาก็จะต้องมีกังหันผันน้ำออกไปอย่างเงี้ยอันนี้คือนะพูดถึงรวมๆเกี่ยวกับประเทศเนเธอร์แลนด์นะมีพระเจ้าแผ่นดินปกครองเหมือนกับบ้านเรานะแล้วประชาชนต่างชาติต่างภาษาเมื่อวานนี้ไปท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะพอไปนั่งในเมืองปุ๊บหนึ่งโอ้คนนั้นขอถ่ายรูปด้วยคนนี้ขอถ่ายรูปก็ให้เขาถ่ายแต่ถ้าให้อย่างผู้หญิงจะถ่ายเนี่ยให้เขานั่งลงพื้นแล้วให้เขาพนมมือเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปเราต้องเผยแผ่อย่างเนี้ยท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าเรามานี่อย่างเงี้ยเราไม่ใช่ออกมาเที่ยวอย่างเดียวเรามาเผยแผ่ด้วย ให้เขารู้ธรรมเนียมอย่างผู้หญิงต่างศาสนาต่างชาติเนี่ยรู้ธรรมเนียมอาจจะมาใกล้ๆพระอาจจะมาเกาะมากอดก็ได้แล้วก็เขาแอบถ่ายรูปขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเรื่องเป็นราวก็มีสมัยก่อนแต่เราพอเห็นปุ๊บเขาว่าทั้งจะต้องการถ่ายรูปด้วยได้ไหมว่าได้สิเอาเธอนั่งเธอต้องพนมมือด้วยนะอย่างเนี้ยแล้วให้เขาจึงจะให้เขาถ่ายแล้วเราต้องรักษาตัวเราไว้ด้วยเนี่ยแต่บางคนก็มาถามปัญหามีปัญหาต่างๆมาสนทนาธรรมเมื่อวานนี้ก็มีคนชาวประเทศเนี้ยมีปัญหาเรื่องต่างๆแต่ว่าอาตมาก็บอกว่าอาตมาสามารถที่จะอธิบายได้แต่ว่าภาษาไม่ถึงที่จะอธิบายก็เลยให้ท่านมหาเจ้าวาดท่านก็โทรไปหาญาติโยมที่ที่อยู่ที่นี่นานแล้วเก่งภาษาก็ให้คนฝรั่งนั่นแหละคุยกับคนนี้ว่าต้องการอะไรแล้วโยมก็จะแปลให้เราอีกทีหนึ่งแล้วจะอธิบายให้โยมฟังโยมก็จะแปลให้เขาอีกคำหนึ่งมันถึงมันจะช้าหน่อยมันก็ดีไม่เป็นไรนี่ก็คือการเผยแผ่นั่งตรงไหนก็ให้ธรรมะตรงนั้นแหละเมื่อวานนี้ไปนั่งกลางเมืองคนก็มาไม่ต่ำกว่า5-6คณะนะมาขอฟังธรรมะมาสอบถามต่างๆมาขอตังค์บ้างก็มีก็มีเหมือนกันเนี่ยฉะนั้นเราอยู่ที่ไหนเราก็ไปเผยแผ่แม้เราจะไม่ได้เทศน์ไม่ได้สอนเราก็เป็นพระที่สงบเรียบร้อยห่มผ้ากาสาวพัดเดินยืนนั่งให้มันเหมาะสมคนเขาก็มาไหว้นะฝรั่งเขามาไหว้เยอะเลยนะเห็นพระมาก็โอ้สาธุสวัสดีครับบางคนเป็นเมืองไทยถ้าวันนี้ต้องเป็นเมืองไทยแน่นอนสวัสดีครับสบายดีไหมครับถามแค่นี้ถามว่า can you speak English no I cannot speak English เขาบอกอย่างนั้นนี่ก็คือพวกฝรั่งไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามวันนี้นั่งเรือไปเจอกับใกล้ๆกับเป็นคนแก่2 คน นั่งตรงข้ามกับเรา ก็คุยกันนะพอคุยกันได้อยู่ เป็นคนอเมริกา เพราะว่าที่มาเนี่ยมาฉลองครบรอบการแต่งงาน45 ปีเขาว่างั้นครบรอบการแต่งเขาถ้าครบรอบการแต่งงานเขาจะมีการฉลองพากันไปกินไปเที่ยวกันฝรั่งนะอย่างแต่งงานมาได้10 ปีก็ฉลอง10 ปี20 ปีก็ฉลอง20 ปีอันนี้45 ปีและเขาก็บอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยสนใจพระพุทธศาสนามากเขาก็เลยขอถ่ายรูปเราแล้วจะไปให้ลูกชายเห็นว่าเนี่ยเราไปเจอพระนะเขาว่าอย่างนั้นอันนี้ก็คือศาสนาพุทธในต่างแดนเดี๋ยวนี้กำลังรุ่งเรืองญาติโยมที่เขาเรียกว่าหมากน้ำจมหมากหินฟูอะไรโบราณนะที่เป็นคำอยู่ว่าหมากน้ำเนี่ยคือน้ำเต้าเนี่ยแหละมันจะจมแล้วก็หินเนี่ยมันจะลอยอย่างทำนองนี้ความจริงอุปมาเปรียบเทียบว่าธรรมะในเมืองไทยนั่นแหละพระพุทธศาสนาเจริญแล้ว
ต่อไปมันจะลดลงไปคนเราก็ติดแต่พิธีกรรมไม่ได้ติดในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าติดพิธีกรรมอย่างเดียวไม่ได้เอาแก่นแท้ของพุทธศาสนาเอาแต่เปลือกเอาแต่กระพี้แต่ฝรั่งเขาเนี่ยเอาแต่แก่นเปลือกกระพี้ไม่เอาพิธีรีตองไม่เอาขอให้ได้ฝึกให้จิตสงบให้เป็นสมาธิอย่างนี้นี่เอานี่ฝรั่งก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็เลยสนใจเยอะเลยอาตมาคราวนี้ก็มีคนมาขอปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะก็มีแค่ทุกปีแหละมาแล้วก็คนฝรั่งเขาก็พากันมาขอตนเป็นชาวพุทธนะอันนี้ก็อธิบายให้ญาติโยมได้เข้าใจว่าเมืองนอกเนี่ยเราไม่ใช่เผยแผ่ให้แต่คนไทยคนต่างชาติก็มาที่นี่ก็อาศัยกำลังชาวฮอลแลนด์เหมือนกันนะมาช่วยงานช่วยนั้นบางทีก็เป็นครอบครัวกับคนไทยเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงไทยแล้วก็คนไทยก็ดึงฝรั่งเข้าวัดดึงมาช่วยงานวัดดึงมากราบมาไหว้พระเป็นหมดเลยนะอันนี้ก็พูดถึงว่าที่ประเทศฮอลแลนด์หรือที่อื่นๆก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเยอรมันเบลเยียมโดยเฉพาะกับเบลเยียมนี่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านเก่งมากท่านก็ดึงฝรั่งเข้าวัดท่านสอนภาษาอังกฤษก็เก่งอันนี้ก็ที่ยังไม่ได้ไปเยี่ยมท่านแต่ว่าได้มาที่นี่ก่อนในโอกาสต่อไปก็คงจะมีได้ไปเยี่ยมไปเยือนหลายๆที่เหมือนกันแต่คราวนี้ก็งานหนักอยู่ที่เดนมาร์กก็จะมีญาติโยมบวชเนกขมะบารมีชีพามกันอย่างต่อเนื่องตรงลุงก็ต้องดูแลส่วนนี้แล้วมาอย่างเนี้ยก็มาเห็นพระท่านทำงานกันจริงกันจังตอนนี้ก็ทำงานกันแต่ละคนก็ทำงานกันทั้งเอกสารทั้งการเผยแผ่ต่างๆท่านเก่งนะไม่ว่าจะที่ประเทศไหนก็ตามแต่ละองค์ก็ต้องอดต้องทนต้องเก่งต้องมีความสามารถพิเศษยิ่งจะอยู่กับบ้านเขาเมืองเขาได้นะอันนี้ก็ไม่ได้มีแก่นแท้ธรรมะอะไรมาเล่าให้โยมฟังถึงว่าบรรยากาศต่างๆนะเมื่อวานนี้ไปไหนมาบ้างนะแล้วก็ได้โพสต์ลงไปแล้วในเฟซเมื่อวานเนี่ยใน YouTube ด้วยให้ญาติโยมได้ชมกันว่าเมืองเขาเป็นอย่างไรอาจจะได้ไม่มากนักเป็นบางส่วนเท่านั้นเองวันนี้อากาศก็ดีนะและอย่างไรก็ดีเมื่อวานนี้ก็ได้พูดให้ญาติโยมฟังว่าถึงญาติโยมจะเห็นว่าตุลุงเนี่ยจะไปหลายๆประเทศในเมืองนอกก็ญาติโยมมาเขียนว่าโอ้อิจฉาจังเลยอ่ะได้ไปรู้ไปเห็นไม่ต้องอิจฉาหรอกนะถือว่าโอกาสของเรามาทางนี้นะวาสนาเรามาทางนี้ผมไม่ได้มาก็ถือว่าวาสนาเราไม่ได้มาก็แล้วกันแต่อย่างใดก็ตามเราไม่ต้องไปเที่ยวเมืองไหนละอาตมาสอนว่าให้เที่ยวในเมืองตัวเองละดูจิตดูใจกายวาจาของเราเนี่ยแหละทำใจให้งามทำกายให้งามทำวาจาให้งามพอใจยิ่งกว่าการไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาหลายที่หลายแห่งนะอันนี้ก็เลยเอามาฝากท่านทั้งหลายนะได้ปรารภในห้องพระของวัดพุทธวิหารกรุงอัมสเตอร์ดัมต้องบอกว่ากรุงอัมสเตอร์ดัมเพราะว่าที่สวีเดนก็มีพุทธวิหารที่เยอรมันก็มีพุทธวิหารอย่างเนี้ยแต่จะต้องต่อท้ายโดยว่าพุทธวิหารที่ไหนเนี่ยพุทธวิหารกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนี่ในห้องพระเนี่ยองค์นี้ก็เป็นพระสวยงามมากเลยนะเหมือนกับพระสิงห์ที่เราได้มากราบทำวัดตรงนี้แหละวันนี้ก็เลยปรารภให้ท่านทั้งหลายเพียงเท่านี้ก่อนก็อย่างไรก็ตามก็อย่างก่อนเป็นอาจารย์พระมหาจำเริญเขมวโรเจ้าวาดวัดพุทธวิหารกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ได้ต้อนรับอย่างดีได้ดูแลอย่างดีเป็นไกด์ให้อีกต่างหากนะรู้สึกว่าเป็นเกียรติรู้สึกเกรงใจจึงขอบคุณท่านอาจารย์ท่านมหาจำเริญด้วยแล้วก็ทุกท่านทุกองค์ที่วัดนี้ทำงานทำการกัน
ทุกสิ่งทุกอย่างช่วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวจนอะไรก็ดีงามไปหมดนั้นวันนี้ก็ขอปรารภเพียงเท่านี้ก่อนนะติดตามรายการโพสต์ไลฟ์สดจากหลวงลุงเกษมในที่สุดนี้ก็ขออนุภาพอำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบารมีธรรมที่เราได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจงมาคุ้มครองปกครองรักษาทุกท่านที่ได้ชมได้ยินในครั้งนี้ให้เจริญไปด้วยพรทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินเจริญพร